เอาละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับรายการเดิม PUBG Thunderstorm นั่นเองครับวันนี้วันแรกนะฮะการแข่งขันรอบกลุ่มครับผมกลุ่ม A กลุ่ม B แล้วก็กลุ่ม C นะฮะตอนนี้กลุ่ม C เลยครับกลุ่มสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นทีมไหนนะครับแต่ละกลุ่มครับมีแค่2ทีมเท่านั้นนะฮะที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับทีมงานอัปเดตมาแล้วว่ากลุ่ม A กับกลุ่ม B นี่อัปเดตคะแนนให้แล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปดูให้นะครับว่าสุดท้ายแล้วใครที่เป็นทีมใครที่เข้ารอบบ้างนะฮะมาแล้วฮะโกแล้วจ้าเล่นแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมเดียวรู้ผลเลยครับกับรายการนี้ PUBG Thunderstorm นะฮะใครที่พลาดครับมีอีกหนึ่งรายการของ ESGN ด้วยในเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดตามแฟนเพจนะ ESGN Thailand หรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับ esgn.in.th นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพาไปให้ดูนิดหนึ่งนะครับโอเคฮะเนี่ยเลื่อนลงมานะครับชวบเรามาดูคะแนนนิดนึงนะฮะเมื่อสักครู่ครับสายการแข่งขันครับกลุ่ม A คะแนนออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นในด้านของทีม Day Trade Fed แน่นอนที่เราคุยกันไว้ครับส่วนอันดับที่2ครับเป็นทีมอสูรไลแคนนะฮะอันดับ3นี่อีกแค่20อีก2คิวก็ได้ผ่านเข้ารอบแต่ว่าดันไม่ได้นะครับเนี่ยถึงแม้จะเป็นอันดับที่5แต่ว่าสกอร์คิวเยอะนะครับก็เกือบจะเข้ารอบมาแล้วนะฮะนี่คือกลุ่ม A ครับก็ยินดีกับทีม Day Trade Fed แล้วก็อสูรไลแคนด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถจะแวะมาดูเองได้เลยนะเรื่องของคะแนนถ้าทีมงานอัปเดตไปแล้วนะครับก็คือเว็บ esgn.in.th นั่นเองฮะกลับมาดูกลุ่ม B นะแน่นอนครับคือทีม Kryptonite by Set Gaming นั่นเองครับอันดับ1 15คิวอันดับ2เป็น AFK Bravo ครับผมคุณผู้ชมอันดับที่5นะครับแต่ว่ามี10คิวครับโอ้เอาแล้วฮะอย่างที่บอกครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้เน้นจริงๆครับเรื่องของสกอร์คิวครับไปเรามาดูกลุ่ม C ครับกลุ่มนี้เครื่องบินน่ารักนะฮะกลางๆเลยครับมาจากล่างซ้ายครับขึ้นบนขวานั่นเองเดี๋ยวมาลองดู2ทีมที่ผ่านเข้ารอบจะเป็นทีมไหนนะครับก็มี Military มีเมืองเฟอร์รี่พีม็อกซ์ต้นสายนี่ก็ลงได้นะครับโพชินนะฮะวันนี้โพชินค่อนข้างเดือดนะมีมิลต้าด้วยนะครับสบายๆลิปอปก้ามียัดนาย่านะครับโรสฮอคนะฮะเมืองน้ำนะสุดซ้ายนี่ก็มีแคมชิกอยู่ก็ลงได้เช่นกันครับแต่ลองดูว่าจะลงกันตรงไหนบ้างนะครับกลุ่มนี้ต้นสายมาแล้วครับพีม็อกซ์คือเมืองไกลๆขอบเนี่ยเอาจริงก็ฟาร์มได้อิ่มฟาร์มได้สบายครับแต่ประเด็นสำคัญของเมืองขอบแบบนี้คือการเลือกลายเดินต่อฮะนะก็ต้องฝึกให้ดีนะครับถ้าคุณเลือกลายดีถูกทางทามมิ่งดีสบายเลยครับเพราะคุณได้ฟาร์มอิ่มตั้งแต่ตอนแรกถูกไหมฮะแต่ถ้าวงหนีก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนี่ต้องลุ้นหลายอย่างเหมือนกันครับแต่แน่ๆแล้วคุณน่าจะไม่มีการปะทะใดๆตอนช่วงต้นเกมถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะครับจะได้ไม่จะได้อยู่อันดับลึกๆแล้วก็ไม่ได้ตายไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่แผนการเล่นของแต่ละทีมนะครับนี่ฮะลงมาแล้วเป็นทีมแรกนะครับพีม็อกซ์มิลิเทอรี่เหมือนจะมี1ทีมลงครับตรงนี้แบ่ง4ท่านนะฮะเก็บบ้านเล็กบ้านน้อยครับแถบฟาร์มมีไหมแถบฟาร์มนี่เหมือนจะคนเดียวเหรอฮะหรือไงนี่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอนายโยกด้วยฮะโพชินกิครับกลายเป็นว่ากลุ่มนี้ลงทีมเดียวนะฮะนี่อาจจะมีโอกาส2ทีมไหมครับเมืองน้ำดูเหมือนจะ2ทีมแต่เหมือนเลข4น่าจะเก็บรถโอเคครับไม่ได้เลือกปะทะใดๆนะฮะมาแย่งรถเมืองน้ำไปก่อนด้วยครับรอรับเพื่อนไหมฮะหรือว่าจะอันแน่จะชนหรือเปล่าไม่ครับไม่ฮะไม่เสียเวลาครับถ้าเสียเวลาเพิ่มนี่เจอคนที่ฟาร์มเมืองน้ำยิงแน่นอนก็ต้องถอยไปก่อนครับทีม4วงอัปเดตมาแล้วครับวงมาเป็นกลางขวาครับโอเคก็ถือว่าถ้าไกลสุดก็จะเป็นเมืองพีม็อกที่ผมว่าไว้ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าทีมนี้จะเลือกลายเดินมายังไงครับขับรถยังไงนะโอ้ยานาย่าเยอะจัดครับผมยานาย่า3ทีมครับตอนนี้มีทีม20 22นะฮะแล้วก็16ครับโอ้เอาเรื่องฮะเมืองนี้แล้วมีชนแล้ว1 นายด้วยครับตรงไหนครับเนี่ยข้างบนเหรอฮะอ๋อทางนี้ครับทางนี้ฮะเห็นแล้วฮะ10 แต้มมาก่อนแล้วครับให้กับทีม14ครับฟาร์มลิโวก้าฮะเอาออฟกอดอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมเหมือนจะเสียเป็นเฮาออฟกอดเหรอฮะเมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอ้อาจจะครับเอ้ยไม่สินี่ต้องบอกว่า3 คนนะมี3 คนนะฮะถ้าเสียไปคนหนึ่งมันจะขึ้นชื่อถูกไหมแสดงว่าเป็นทีมของคนนี้ละมั้งครับทีม24นี่ไงนะนี่ก็3 คนแต่เสียไปแล้ว1ครับถือมาตอนนี้เป็นทอมมี่ครับพยายามจะฟาร์มเก็บบ้านเล็กบ้านน้อยกันไปนะช่วงนี้มีฟาร์มคุกท่านหนึ่งด้วยครับตรงนี้ขับรถมาโกดังใหญ่นี่ยังไงจอดด้วยอ้าวทางนี้ไม่มีปืนเหรอครับโอ้ทางคิวก็ไม่อยู่เหมือนกันนะฮะไปก่อนครับโอ้จริงได้เปรียบกว่านะเพราะว่าเขาขับรถตามมาถูกไหมโอ้มันมีนะมีอูซี่อยู่ครับแต่ว่าก็ตัดสินใจอาจจะไม่ทันหนัดหรือเปล่านะฮะทำไมท่าขับมัน เอาเรื่องขับมือเดียวด้วยคิวบอกสบายเลยมาแล้วไม่เล่นด้วยนะฮะ20ครับไปอีก1ครับที่ยัดนายย่าได้แต่จะยังพอชุบได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรทัวร์นาเมนต์นี้เรารอให้นานด้วยครับทีมงานรอให้20 นาทีเลยนะก็เลยจะนานหน่อยครับขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าไงตอนช่วงจบจะมีตัดคลิปแยกเอาไว้นะครับในแต่ละกลุ่มนะจริงๆแล้วทีมผู้แข่งขันถ้าทีมไหนที่แบบรักษาเวลามาไวนะครับอย่างกลุ่ม A กลุ่ม B ทีมที่เป็นตัวเต็งอย่าง Day Trade Fed นะฮะแล้วก็Kryptonite Bicep Gaming ก็ถือเป็น2 ทีมที่มาตรงเวลาก็ต้องขอชื่นชมนะครับนะคือถ้าทีมไหนมาตรงเนี่ยทำไว้ครับไม่ว่าคุณจะไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ไหนก็ตามนะครับถือว่าทำดีแล้วครับนะยังชื่นชมเป็นกำลังใจให้นะฮะสิ่งสำคัญมากเลยครับอันนี้ถึงแม้ว่าทัวร์นาเมนต์จะบอกว่าเฮ้ยเลทได้ก็ตามอะไรเงี้ยนะครับมาก่อนเวลานะตรงนี้16นี่ดูเหมือนจะค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ขยับเข้าใกล้นะฮะแอร์ดรอปสักนิดนึงครับแอร์ดรอปลงน้ำเลยครับกล่องนี้เป็นกรอซ่าครับนะหมวก3เกราะ3นะครับกลางวงนี่จะเป็นทีมของคิวเมื่อกี้แล้วฮะขับมอไซค์มือเดียวไปนะด้านล่างลิเทอรี่นี่3 คนสบายๆครับช่วงนี้หมอกกำลังจะบีบแล้วครับถือว่ามีเวลาให้ฟาร์มเยอะเหมือนกันนะชิวๆเลยครับด้านบนเพิ่งเห็นมี1 ทีมด้วยฟาร์มชากิไม่ได้ไปจอเลยครับเห็นขับมานึกว่าจะไหลจอซะอีกผมว่าจอน่าจะดีกว่าป่ะฮะผมก็ไม่เคยฟาร์มชากินะอาจจะถนัดหรือเปล่าฮะนี่ยังไม่มีเฟิร์สเอดนะคือถ้าเทียบแบบไฮรูทนะฮะผมว่าจอน่าจะเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะครับแล้วแต่ทีมเนาะฝึกฟาร์มตรงไหนมาพอเราดูล่าสุดที่รายการแข่ง PUBG PGI แข่งระดับโลกเนี่ยก็ฟาร์มกันที่เดิมๆนะครับไม่ว่าเครื่องบินจะเบี่ยงไกลสักแค่ไหนนะฮะถ้าเบี่ยงไกลก็โอเคหารถแล้วเข้าไปจุดที่ตัวเองฟาร์มประมาณนั้นฮะปกติก็จะฟาร์มกันที่เดิมเนี่ยแหละ
แล้วก็ลุ้นเรื่องวงกันอีกทีนะครับแต่ว่าตอน PGI คือไม่ว่าวงจะแบบไหนเนี่ยเขาก็มีโอกาสไม่ใช่โอกาสสิเขามีหนทางแก้ทุกทีมนะครับว่าจะจัดการยังไงครับตรงนี้เจ็บแล้วฮะแล้วประเด็นคือไปไหนไม่ได้ด้วยครับตอนนี้คือฝั่งนู้น20อ้าวไม่ได้ดักแล้วนะผมว่า20นี่กังวลครับคือเมื่อกี้จังหวะจะขยับก็โดนตึกเนี่ยสถานีตำรวจตึกตำรวจตรงนี้เนี่ยยิงมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ระวังหลังนะฮะพอจะขยับมาข้างหน้าแต่ตรงนี้ก็มีตึกนี้ยิงอีกกลายไปเลยติดเลยฮะโอ้โหอยู่ยาวเนี่ยจะไม่ค่อยดีครับเพราะว่าจะไม่มียาเล่นเอาโรซ็อกครับตรงนี้ไหลมาข้างบนเลยฮะคุมป้อมปราคานั้นไปก่อนหมอกมาแล้วนะครับด้านล่างนี่เหมือนจะหารถนะฮะ78 KTV ตรงนี้ยังไงฮะขยับมาเช่นกันทางคุกพริสตันนี่เดินออกมาแล้วครับมันชั่นมีรถอยู่ครับเฮาส์ก็อดหน่วยต่ออีกคนหนึ่งคือเจเดน่าอยู่นี่นะครับไกลๆครับริปปก้าฮะริปปก้าก็ฟาร์มเพลินนะฮะ14ได้ไปแล้ว1ศพครับทีมนี้ช่วงแย่งรถกันนะฮะแล้วก็แย่งได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ดีครับริปปก้าแล้วอยู่ในวงด้วยนะอยู่ในวงด้วยแล้วนี่ยิงครับเปิดฉากยิงก่อนเลยนะฮะตอนนี้มี SKS อยู่ครับไปยิงคนที่ออกจากพริสตันหรือว่าคุกมานั่นเองฮะโอ้โหเหมือนจะเอาด้วยฮะ2คนครับเหมือนจะเอาซะด้วยนะฮะจอดมาเช็คก่อนฮะจอดมาเช็คก่อนยังยิงต่อเนื่องครับได้ไม่เอ่ยเห็นแล้วนะฮะโดนยิงสวนมาแล้วครับ ALX นะฮะยังไงฮะก้อนหินครับก้อนหินยังครับยิงสวนสู้แล้วฮะตอนนี้นี่มีคูณ3ครับผมเมื่อกี้ M24 เก็บไปได้1ศพนะฮะขึ้นในคิวฟีดแล้วครับไกลไปนิดเหมือนกันนะครับผมเตรียมจะเข้าโกดังใหญ่ครับ House of God อาร์เจนตินามีรถครับเตรียมไหลต่อกันตรงนี้ฮะที่น็อกนั่นเองครับใช้ M24 ยิงครับแล้วนี่ฮะหลังมาแล้วฮะตอนนี้ครับตึกหลังมายิงอีก1ทางด้วยครับ2ทางจะบู๊ไหมยังฮะยังนิ่งๆนะฮะยังนิ่งๆครับตรงนี้เปิดประตูเข้ามาชุบในบ้านก่อนแล้วกันครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับชุบแล้วฮะเอาแต่ลัคกี้สตาร์ครับตอนนี้มูฟแล้วหรือเปล่ายังไงรอเพื่อนครับ UMP เก็บเสียงครับลัคกี้สตาร์ว่าไงโอ้โหทางนู้นไม่เห็นครับผม M24 มายิงโดนด้วยครับเจ็บฮะเอาไงฮะลัคกี้ต้องระวังได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงชัดเจนครับอยู่ในบ้านหลังนี้โอ้เพชรนี่น่าจะไม่มียาแล้วหรือเปล่าครับเอาแรงดักรออยู่ครับคุณผู้ชมจริงๆมี M16 นะแต่ว่าถือ UMP ฮะถนัดกว่าหรือเปล่าครับได้ยินเสียงกระจกเบิดมาแต่ไม่โดนใครนะฮะยังอยู่กัน20ทีมครับชาบูชิคว้างระเบิดต่ออีกลูกหนึ่งฮะโดนไหมหรือเปล่าเห็นนึงยังไม่คว้างระเบิดแฟลชมาแล้วเหมือนจะมาลุยบ้านนี้ครับแล้วฮะตัดสินใจครับตอนนี้ว่าจะทางไหนก่อนดีฮะยังไงฮะเช็คครับเช็คก่อนเลยฮะเพื่อนแจ้งแล้วแน่นอนครับว่าบ้านนี้มีครับบ้านนกฮูกฮะหลายคนเรียกเพราะว่าด้านบนมันมีเนี่ยฮะช่องวงเหมือนรังนกอะเอาไว้เลี้ยงนกแล้วไงต่อฮะลัคกี้สตาร์มีเพื่อนเข้ามาก่อนแล้วฮะเพื่อนมาก่อนแล้วเช็คยาวๆเช็คยาวๆเหลือขี้เดียวไม่เช็คอุ้ยยังไงฮะคือด้านบนก็เหมือนจะยังไม่ขึ้นนะฮะตัดสินใจคว้างระเบิดขึ้นข้างบนก่อนคุณผู้ชมแล้วขึ้นมาครับเช็คให้ละเอียดครับเช็คให้ละเอียดนี่ถือว่าอันตรายนะฮะเขาถืออูซี่แล้วเจอพอดีครับหันมายิงเข้าหัวด้วยครับ
ไม่ธรรมดาครับผมไปอีก1ศพครับผมทีม20โอ้โหดูอุซี่อยู่นานแล้วฮะยังไม่ทันได้ยิงเลยครับเมื่อกี้โดนก่อนแล้วนะฮะยิงไม่โดนด้วยครับอุซี่วงอัปเดตแล้วครับวงมาข้างบนจากเดิมนะครับนี่ฮะเมืองพีม็อกใช่ไหมกำลังขับรถเคลื่อนตัวครับผมเข้าวงอันนี้มีมาเหมือนกันนะครับตรงนี้เขาออฟกอดครับไม่รู้ว่า3คนจะไหวหรือเปล่านะฮะก็ถือว่าคุมบ้านกันเกือบหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็น่าสนครับมุมนี้เล่นบนเขาได้แต่ก็ต้องระวังทีมที่มาจากเขาเข้าบ้านคุณเหมือนกันนะครับหรือว่าเป็นกลางวงนะฮะต้องลุ้นอีกทีหนึ่งครับว่าวงมันจะดีดขึ้นบนอีกครั้งหนึ่งไหมครับถ้าดีดขึ้นบนนี่เมืองยะนายาก็ยังเป็นจุดน่าสนใจนะเกมที่แล้วกลุ่ม B จบตรงนี้นะครับมีตายกันเองด้วยครับยิงกันเองก็มาแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันฮะด้านบนนะครับน่าจะบั๊กหรืออะไรสักอย่างขอบคุณคุณอ๋องโหดด้วยครับกำลังจะ30เดือนของคุณซับด้วยนะครับ29เดือนแล้วครับคุณอ๋องโหดดีเลย10นาทีอาจจะนานหน่อย นี่ขับรถมาครับ23เข้าบ้านก่อนเลยครับมาเป็นคนแรกนะฮะมากับมอเตอร์ไซค์ที่เหลืออีก3คันครับกำลังตามมาน่าจะแจ้งเพื่อนได้ครับว่าโดนจริงแต่โอ้โหเดี๋ยวนึกว่าจะไปครับคือนี่ก็มี4เหมือนกันนะฮะกลายเป็นว่าต่างคนต่างอาศัยเลยครับคนละหลังกันไปแต่คือบ้านนี้ถ้าวงมันฉีกออกนี่ผมว่าเล่นยากนะครับเพราะมันโล่งนะฮะเดี๋ยวลองดูครับตัดสินใจยังไงฮะแต่เหมือนจะอยู่ครับเหมือนจะอยู่บ้านนี้นี่แหละครับนี่ฮะ23อ้อมแล้วครับเพื่อจะไปอาศัยฮะโดนยิงด้านบนด้วยครับโดนยิงจากด้านบนซะด้วยเนี่ยเข้ามาเล่นในบ้านก่อนครับทีม23ต้องระวังนะฮะจังหวะขับรถครับเดี๋ยวชนกันเองได้พยายามจะเอารถมาแอบก่อนครับแล้วสเกลต่อทันทีครับ23ครับปีด้วยนะสเกลต่อทันทีไม่รอครับผมบ้านนี้ก็ยังว่างครับบ้านนี้ก็ยังว่างพยายามจะเข้ามาเช็คฮะแล้วอีกหนึ่งทีมที่กำลังมีเดือดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นโรสฮอคครับผมคาเข้าหัวไปได้ครับเก็บมา1น็อกก่อนนะฮะยังไงฮะมุมนี้เดินออกมาแล้วครับได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะมุมนี้ตัดสินใจยังไงครับเปลี่ยนที่น่าจะเปลี่ยนตึกฮะนี่มีคูณ4นะครับโซริกะเพื่อนช่วยยิงอยู่ครับคุณผู้ชมอันนี้ถอยก่อนแล้วเช่นกันนะหามุมใหม่ครับหามุมใหม่ครับผมยังไม่มีใครชุบด้วยครับแล้วไทม์วิ่งเมื่อกี้ฮะจังหวะไม่ได้ดูปุ๊บวิ่งมาชุบพอดีโอ้โหเนี่ยวิ่งไปชุบแล้วฮะทีมหมายเลข6ครับยังอยู่ในวงในโซนด้วยครับไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วนี่ไปปะทะอีกทีมหนึ่งด้วยซะอย่างนั้นนะบ้านนี้ก็ดีนะครับบ้านที่ทีมเลขอะไรเอ่ยทีม9บ้านนี้ก็ดีครับเมื่อกี้11ไปเปิดฉากแล้วนะน่าจะรู้ตำแหน่งแล้วฮะแล้วหลอดเองยิงเก็บนีออนโอจีครับน็อกไปก่อนยิง SLG ฮะอยู่บ้านนี้ครับจะมีเนินให้เล่นนะฮะจุดสูงเหมือนกันครับบ้านนี้2หลังแบ่งกัน 2-2 ครับผมช่วยกันดูครับตอนนี้ถือว่าต้องเก็บข่าวครับผมแล้วนี่มีเข้ามาชาร์จครับยังไงด้านล่างครับอันตรายครับผมแล้วก็โดนยิงครับน็อกไปก่อน1แล้วเก็บศพเลยครับพยายามจะขยับเข้ามานะฮะอีก1คนทางซ้ายมือครับโบตตี้อันนี้ขึ้นบ้านหรือเปล่าขึ้นบ้านไปแล้วนอกครับคิวครับคิวยิงสวนเจอบนบ้านยิงชั้น2ครับเกือบน็อกไปครับระเบิดมาไม่โดนนะฮะแชมซ่ายังอยู่ครับแชมซ่ายังอยู่เจอหรือเปล่าครับนอกบ้านครับยิงนอกบ้านแล้วน็อกคิวได้ครับผมM4เอาละฮะแชมซ่าครับเก็บได้น้องนี้เข้ามาชิดบ้านแล้วครับแล้วก็โดดลงมาเฮ้ยกระโดดมายังไงกระโดดไปยิงดันยิงแพ้ไปครับแชมซ่าช่วยไม่ทันซะงั้นครับโอ้โหจังหวะออกจากหน้าต่างครับผมไม่รู้ว่าได้ยินน่าจะเป็นเพราะเสียงปืนด้วยฮะก็เลยไม่ได้ยินเสียงคนลงมาฮะเกือบไปแล้วครับแต่ก็เหลือคนเดียวนะฮะแชมซ่าครับนี่ฮะที่เหลือ2คนเนี่ยไปซะแล้วครับผมยั
ยังอยู่ครับยังอยู่ถ้าวงลงมาข้างล่างเนี่ยตึกนี้ก็โอเคนะฮะเล่นต่อได้ครับแต่ถ้าวงขึ้นบนอาจจะเหนื่อยหน่อยครับแชมป์ซ่านี่แอร์ดรอปกล่องแรกไม่มีใครเก็บนะฮะยังทักทายกันอยู่ครับต่างคนต่างตรึงกำลังครับตามจุดที่ตัวเองอยู่ตอนนี้ยานาย่ายังไม่ขยับด้วยฮะทีมนี้ฮะทีมสีชมพูนี่คือทีมที่ฟาร์มแถบนี้ที่ผมวงไว้ครับแล้วก็ไหลขึ้นมาแล้วขึ้นบนแล้วนะคือยังไม่ได้ขยับแล้ววงอัปเดตโอ้โหวงมาใกล้ๆจากเกมที่แล้วเลยครับวงอย่างนี้เลยมาจบแถบน้ำครับผมบ้านนี้ยังมีที่ว่างให้เล่นนะครับปั๊มน้ำมันนี่ก็ดีครับปั๊มน้ำมันที่บอลเลสอยู่นะฮะโซคิระนี่แม่นจริงๆครับขาเก็บเข้าหัวอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งท่านเริ่มขยับแล้วครับทีมนี้ฮะ78 KTV ครับค่อยๆ move มาเรื่อยๆครับบ้านนี้เช็คแล้วครับเช็คแล้วว่าไม่มีนะฮะมาอาศัยตรงนี้ก่อนแล้วกันครับด้านหน้าได้ยินเสียงปืนด้วยครับถ้าจะไปต่อจะไม่ค่อยดีฮะแต่ว่าจะไปครับสเกลครับจะไปดูก่อนครับผมคือเมื่อก่อนแผนสเกลนี่ดีมากเพราะว่าดูทางได้แต่สุดท้ายเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วนะแต่ถ้าสเกลเนี่ยขับไปหาข่าวแล้วรอดก็โอเคอยู่นะครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่เป็นรายการ PUBG Thunderstorm ครับผมเขียนให้แล้วในชื่อไลฟ์นะฮะวันแรกของการแข่งขันครับรอบกลุ่มนะครับก็จะเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ครับผม A B เนี่ยจบไปแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่กลุ่ม C ครับนี่มาดักรอใต้เนินครับต้องชาร์จปั๊มน้ำมันหรือเปล่าครับปั๊มน้ำมันเหมือนมีแค่3คนเท่านั้นนะระเบิดมารัวๆเลยครับระเบิดมารัวๆครับสงครามครับตอนนี้ฮะโซนิกาได้ยิงเข้าหัวแล้วนะคามันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยเอาไงครับ3-4ระเบิดมานี่ระเบิดควันเหรอฮะระเบิดควันครับ22เจอ18ครับจริงๆได้เปรียบกว่านะฮะ4คนแต่ว่าจังหวะ move เนี่ยต้องระวังนิดนึงครับถ้าน็อกไปก็ไม่ค่อยดีน่าจะต้องน็อก1น็อกก่อนฮะถ้าจะทำอะไรนะฮะ18คือรอหลังกำแพงหรือเปล่าฮะอ๋ออยู่ในกำแพงครับระหว่างแต่ยิงเปิดมาครับลัคกี้สตาร์โดนแล้วยิงสวนบอลเรสไปเกือบเหมือนกันครับครึ่งหลอดครับแบ่งกันเจ็บนะฮะ2ทีมนี้มีเสียงข้างๆด้วยครับสุดท้ายทีมนี้ตัดสินใจเอาคนละทีมนะครับนี่อีก1ทีมครับผมขับข้ามมาแล้วครับโอ้แล้วเป็นทามมิ่งดีด้วยนะฮะกลายเป็นข้ามมาได้แล้วครับผมข้ามมาได้แล้วครับด้านล่างก็เริ่มขยับแล้วขอดูมุมสูงหน่อยฮะเพราะว่าช่วงหมอกกำลังจะบีบครับเป็นช่วงเคลื่อนตัวแล้วฮะแอร์ดรอปมาเสิร์ฟตรงถนนไปครับมาแล้วฮะทีมนี้บิฟฟี่เข้าบ้านเลยไหมบ้านนี้น่าสนใจครับเตรียมแล้วฮะนี่น่าจะไม่ได้ขยับไปไหนแล้วนะครับ78 KTV House of God ครับขยับมาเรื่อยๆครับบ้านนี้ไม่ได้อยู่ในวงแชมป์ซ่าครับสุดท้ายไม่ใช้รถแล้วนะฮะวิ่งมาเองเลยฮะวิ่งมาเองครับโซลิกาอีกแล้วโอ้โหเข้าหัวยาวๆครับนี่หัวแตกไม่รู้กี่รอบแล้วฮะเจ็บแล้วนะเลือดรถพวกไม่ค่อยดีนะฮะปัง001ฮะน่าจะโดนไป3เม็ดแล้วมั้งครับโอ้โหเอาเรื่องจัดขับรถมาแล้วครับHouse of Godเล่นกันบนเขาครับผมมีหลุมนิดหน่อยฮะพยายามจะเช็คนะครับอาร์เจนตินาครับเอารถมาขวางกั้นทางบ้านเอาไว้ฮะเนี่ยกั้นทางนี้เอาไว้เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ต้องกั้นเพราะมีเขาไงเนี่ยเขามันกั้นไว้แล้วครับแต่ว่าฝั่งนี้มีโอกาสจะโดนยิงสูงนะฮะก็เลยมากั้นไว้ก่อนลัคกี้สตาร์ครับเปิดยิงได้อีก1น็อกครับอ๋อนี่ตัดสินใจ move แล้วนะฮะไปเก็บ15จังหวะขับรถครับผมแล้วขับรถมาครับจุ่มบ้านนี้ไปโดนเปิดฉากยิงน็อกชาบูชิได้ครับแต่ว่าก็ตายอยู่ดีครับเหลือ GST ครับผมต้องชุบชาบูชิก่อนครับหลบเข้าบ้านแล้วน่าจะชุบได้ครับ2คิว20แต้มกันไปฮะมีจังหวะขยับต่อครับเนออน OG ขยับรถเฉยๆครับไม่มีอะไรขยับรถเฉยๆครับวงอัปเดตมาแล้วเป็นวงทางนี้ยานาย่ายังเล่นได้อยู่คุณผู้ชมเอาเลยฮะช่วงนี้เดือดแน่นอนครับนี่ก็มาคุมที่บ้านเห็ดก่อนเลยครับทีม1ครับ
เริ่มมูฟกันแล้วฮะตอนนี้เอาละฮะตึงแน่นอนครับ19ทีมวงแค่นี้ครับคุณผู้ชมไม่ง่ายฮะบิวปี้ต้องขยับต่อนะฮะใต้สะพานยังพอเล่นได้แต่ก็ถือว่าเล่นยากและนี่พยายามจะดักมาเรื่อยๆครับนี่น็อกอีกแล้วเลยฮะน็อกอีกแล้วครับผมปังเนี่ยตายแล้วฮะโดนหัวก็ตายแล้วฮะยิงไปเยอะเหลือเกินนี่มาชุบด้านหลังก่อนครับระเบิดควันกั้นเอาไว้นะฮะเจดิน่าเปิดฉากครับผมยิงมาได้1น็อกแล้วตอนนี้มูฟเขาจะมูฟยังไงดีฮะระเบิดมาครับเอาละฮะแย่แล้วฮะแย่แล้วครับซ้ายขวาเลยครับตอนนี้ซ้ายขวาครับว่าไงโซลิกะครับชาร์จไหมเอ้ายิงฝั่งตรงข้ามกำลังข้ามมาแล้วนี่ชัดเจนดีเก็บ2ศพครับโซลิกะครับสวยงามครับแล้วปั๊มยาครับต้องเตรียมไปต่อแล้วนะฮะด้านบนเขาว่าไงครับเขาออฟกอดครับเข้ามาชาร์จครับผมโดนแล้วฮะเหลือแค่นิวซี่กำลังจะชุบชีวิตเจอกับทีมหลอดครับยังไงครับยิงระเบิดไปก่อนนี่ไม่เห็นเหรอฮะโอ้โหมุมนี้ไม่เห็นครับโอ้โหแล้วเจอเขานิวซี่นี่โดนระเบิดไปเรียบร้อยครับออกจากสนามครับผมเจอหลอดโซเฟียครับคว้างระเบิดเก็บเรียบร้อยเลยฮะเอาออฟกอดก็ออกจากสนามไปอีก1ทีมเช่นกันตรง23ครับทีมนี้นี่ยังไม่ไปไหนนะฮะทีมซีก็อตนี่ถือว่าเป็นทีมเก่งเหมือนกันนะฮะจำชื่อได้ครับแล้วเปิดมาฮะได้1น็อกก่อนครับช่วงจังหวะขยับยังไงครับขยับแล้วนะฮะขยับแล้วครับ3คันรถครับโอ้โหเสียดายครับตรงนี้ยิงไม่ได้ครับโอ้โหแล้วขับผ่าน3คันครับขับผ่าน3คันครับผมยาวๆครับตอนนี้จะเข้ามาพุ่งที่ไหนดีครับจุ่มบ้านไหนครับนี่มียังไงห้องน้ำครับจุ่มห้องน้ำก่อนครับระวังรถครับจุ่มห้องน้ำก่อนครับผมด้านหน้ามีทีม8อยู่คว้างระเบิดกั้นไว้ครับด้านบนนี่ยิงต่อทันทีไม่รอแล้วฮะด้านหลังเป็นไงครับแอดไนครับยังคอยดักอยู่นะฮะยังไงครับโอ้เนออนครับโดนเลยครับแอดไนมุมปิดครับตรงนี้ซีก็อตโดนด้วยแล้วไปเลยครับไปเลย3ครับไปเลย3คว้างระเบิดควันดีครับรออะไรตรงนี้ระเบิดใครครับอุ้ยอันตรายแล้วฮะเอายังไงครับพยายามจะหลบไปหลบมาแอดไนนี่ตายแล้วครับตอนนี้ครับชุบชีวิตก่อนครับห้องน้ำยังมีครับยังอยู่กันได้ยิงต่อด้วยครับยิงต่อยิงทีม2นี่กำลังจะเข้ามาแล้ววงอัปเดตมาเป็นวงตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมชุบกันได้แล้วครับปั๊มยาก่อนครับผมโอ้ถือว่าบ้านนี้ก็ดีมากเลยครับบ้านของนีออนไนฮะแล้วยิงกันไปยาวๆครับผมแชมป์ซ่าไม่รอดนะฮะเจอสแตม JR เก็บไปได้ครับพอสไทม์ก็โดนทีม1เก็บไปเหมือนกันทีม2นี่ขยับเข้ามาได้นะครับมีระเบิดควันกั้นไว้อยู่ฮะแล้วรถอีก1คันครับตรงนี้ถือว่าเล่นได้ครับอยู่ได้แค่ต้องระวังทางซ้ายครับกั้นสักที่ฮะโซริกะครับโดนหมอกตายโอ้มาไม่ทันอยู่ดีแล้วบนเขาครับมีเรื่องอีกครั้งหนึ่งครับผมมีเรื่องอีกครั้งหนึ่งครับบุมบีครับ17ทีมหล่อโซเฟียน็อกครับอ้าวจานดุกก็น็อกด้วยครับจอห์นบราโวว่าไงฮะยังไม่กล้าขึ้นนะมีระเบิดมาต้องถอยไปก่อนครับผมแล้ว23โดนยิงอีกแล้วครับโดนยิงน้องแล้วมีระเบิดกันไปฮะยังไงฮะทีมหมายเลข9ดูมันจะได้เปรียบกว่าหล่อโซเฟียในตายแล้วครับแล้วยิงหลังมาจอห์นบราโวก็ตายเหมือนกันครับน็อกครับเหลือมิกิคนเดียวฮะมิกิยิงสู้มาฮะยังหลบมาได้แล้วเจอขวายิงไม่เอ่ยยังไงฮะยูนะนี่ก็วิ่งดมหมอกอยู่เจ็บหนักมากปั๊มยาอยู่ครับยูนะไปยิงเก็บได้ด้วยนะฮะได้มาก่อน1คิวครับผมแต่ว่าจะเข้าได้ไหมฮะออกเข้าได้แล้วแต่ไม่รอดอยู่ดีครับไม่รอดอยู่ดีเจอทีม9ครับยิงเก็บน็อกมาจนได้ครับฝั่งใน23เป็นไงครับ23ก็ยังอยู่นะถึงแม้จะโดนน็อกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ11อีก2คนอยู่นี่ครับหลบเนินอยู่ครับทีม8ต้องคุมให้ดีๆนะครับผมพยายามจะยิงฮะเอาละฮะยังไม่จบครับเคาะมาเรื่อยๆนะจะยิงรถหรือเปล่าครับด่านนู้นครับยังไงครับทีม9นี่ก็ถือว่าเป็นอีก1ทีมที่น่าสนใจครับเพราะว่ามีกัน4คนครบแล้วก็ตำแหน่งเล่นกันบนเขาครับนี่ถ้าทีม8ไม่ได้เช็คเขาขึ้นมานะฮะถึงบอกว่าซวยแน่ครับซวยแน่ฮะแล้วเขาได้ยินเสียงด้วยซ้ำครับเอาละฮะอย่างที่ผมบอกครับบ้านนี้เนี่ยโอกาสจะโดนชาร์จคือจากทางเขานี่แหละครับอันตรายนะฮะแล้วเหมือนจะเช็คแล้วฮะเช็คแล้วครับเป็นเนออนเนออนโอจีครับที่เช็คก่อนครับผมเจอแล้วด้วยครับแล้วยิงกดดันไปครับตรงนี้มี2คนครับมีกัน2คนครับทางนู้นมี2คนเช่นกันนะฮะเอาละฮะจังหวะบนเขาแย่แล้วครับตอนนี้แล้ว1น็อกครับเนออนโอจีหันมาพอดีครับจังหวะดีนะฮะเอาละฮะปั๊มน้ำมันเริ่มออกครับ
มันออกตรงนี้ก็ต้องออกมาเหมือนกันนะฮะโอ้โหฝั่งยัดนาย่านี่บันเทิงแน่ครับบันเทิงแน่นอนนะฮะคว้างระเบิดควันกั้นไว้ทีม10กับทีม16ครับผมเอายังไงครับปิยะไปโดนหมอกครับไม่รอดอยู่ดีฮะหมอกยาวๆแล้วทีม10ตายครับโดนหมอกครับวิ่งไม่ทันครับนี่วิ่งต่อครับ16ครับระเบิดควันยังกั้นไว้อยู่ครับ22เหมือนจะไม่ได้เช็คฮะเหมือนจะไม่ได้เช็คแล้วโอ้โหบ้านนี้ครับวงสุดท้ายฮะนี่โดนยิงซะแล้วครับ16ครับโดนไปก่อน1น้องแล้วก็ตายเรียบร้อยครับผมด้านหลังก็ไปเหมือนกันเหลือ2คนครับตอนนี้16ครับเข้าวงก่อนเลยฮะยังอยู่ได้นะครับ22จังหวะที่เขาขยับพอดีด้วยครับเนี่ยต้องวิ่งแล้วฮะต้องวิ่งแล้วครับวิ่งชาร์จบ้านนี้ไหมครับลัคกี้สตาร์ครับวิ่งชาร์จบ้านนี้ไหมยังไงชาบูชิเช็คป๊าเจอยิงโอ้โหไม่มีหมวกหรือเปล่าฮะยิงเจ็บเลยครับผมเอามีนะมีหมวกนะครับโดนตัวไปน็อกเลยครับลัคกี้สตาร์ต้องลงมาก่อนครับเหลือเวลาแค่35วินาทีด้านนูสแตม JR ยิงเก็บทีม1มาด้วย1น็อกครับระเบิดมาครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดครับผมลัคกี้สตาร์จะตายแล้วฮะยังดีชุบได้ครับแต่โดนทางซ้ายยิงมาเกือบน็อกไปเหมือนกันครับN28ครับบนเขาซัดกันต่อด้วยครับผมบนเขาครับ18กับ9ครับ2ทีมนี้ยังไงดีฮะ2ทีมนี้ยังไงปั๊มยาเรียบร้อยแล้วฮะต้องผ่านด่าน20ก่อนครับสำหรับทีมหมายเลข22นี่เข้ามาชาร์จด้านหลังครับ78 KTV เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เปิดมายิงชาบูชิน็อกครับสวยงามครับเหลือ GST คนเดียวแล้วครับเหลือแค่คนเดียวแล้วนะฮะGST ด้านนู้นพยายามจะวิ่งมาเรื่อยๆแล้วเหมือนจะเห็นแล้วครับโยกิเห็นนะฮะตอนนี้ยิงสู้กันไปก่อนครับแล้วหมอกบีบแล้วครับหมอกบีบแล้วครับยังไงครับ GST ครับเริ่มเจ็บแล้ววิ่งเข้ามาครับแล้วก็ซ้ำไม่รอช้าแล้วก็เก็บไปได้ครับผมแล้วก็ได้น็อกคืนมาได้ต้องทิ้งแล้วฮะต้องทิ้งแน่นอนครับบนเขายิงต่อเลยไหม3คนวิ่งยาวครับ22ยังไงฮะในออนโอมุมนี้ไม่เห็นจากทางนี้ด้วยครับวงอัปเดตแน่นอนอุ้ยเกือบไปครับยิงมาได้เนออนเช็คพอดียิงสู้กับลัคกี้สตาร์แต่ว่ายังอยู่ครับบีปีเมื่อกี้ก็โดนหมอกตายครับเอาละฮะตอนนี้เหลือ7ทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชมโอ้นี่ยังอยู่ได้ยังไงครับซีกอตครับยิงได้แต่ก็ได้แค่ศพเดียวเท่านั้นนะแล้วโดนลัดช็อตครับทางนี้เหลือกัน2คนครับในบ้านเหลือ3คนยังอยู่กันครบนะฮะแต่มีตัวมันเนียนใกล้ๆบ้านแล้วรินดาแมนทีม11 2ท่านนะครับผมด้านบนทีม9อีก2ท่านครับถือว่าจะเป็นใครก็ได้ครับแชมป์เกมนี้ไม่มีใครครบ4เลยนะฮะเนออนครับเก็บไม้ครับอ้าวน็อกอีก1ท่านรินดาแมนยังนอนเนียนอยู่ครับโอ้ถือว่าเป็นกลุ่มตึงเลยฮะเหลือกันเยอะครับวงนิดเดียวเท่านั้นเองครับแต่เหลือกันเยอะมากอยู่บนเขายังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับสำหรับ2คนนี้เหลือเวลาอีก30วินาทีครับทางนี้เข้าบ้านมาแล้วนะครับ22นี่ก็ไม่แน่นะฮะบ้านนี้เล่นได้ด้วยครับทีม8นี่ยังไงกริฟฟินไม่มียาเลยหรือเปล่าครับสแตมยิงสวนมาครับเจ็บเหมือนกันนะฝั่งนี้ใต้เนินครับใต้เนินนะฮะ10วิสุดท้ายครับ10วิสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปครับไม้ยังน็อกฮะรินดาแมนน่าจะตัดสินใจไม่ช่วยแล้วนะครับน่าจะเนียนแล้วฮะตรงนี้เข้ามาเช็คทางซ้ายเลยครับเมมโมรี่เช็คซ้ายครับเริ่มโดนหมอกแล้วนะฮะเมมโมรี่พยายามจะเช็คตรงนี้เข้ามาแล้วฮะเข้ามาแล้วครับยิงสู้ครับยิงสู้เมมโมรี่ได้1น็อกครับผมด้านหลังครับหนูมิกว่าไงนุ่มเลยฮะนุ่มคูณ8หนุ่มคูณ8ยังไงวิ่งเข้ามาค่อยๆขยับมาเรื่อยๆครับแบบเมมโมรี่นี่น่าจะยากครับเจอสแตมดักครับเรียบร้อยครับเจอสแตม AK เก็บน็อกมาได้ครับผมหลังนั้นมีทีมหนึ่งโดนหมอกไม่น่าไหวไหมไม่น่ายังอยู่ครับหนุ่มคูณ8นี่ไปซะแล้วนะฮะทีม1ครับว่าไงฮะทางนี้กริฟฟินยิงเก็บได้เหมือนกันครับผมเหลือ3ทีมสุดท้ายครับแล้วเนออนครับเห็นครับทักทายก่อนเลยครับกระสุนเหมือนจะเหลือน้อยยังไงครับเน้นตรงหน้าต่างไหมฮะรินดาแมนยังเนียนอยู่ครับวงตอนนี้นี่ไม่มีใครนะฮะวงออกนอกบ้านหมดแล้วครับยังไงฮะเช็คข้างหลังครับเหลือ7คนสุดท้ายแล้วนู่น22คือวางแผนแล้วฮะออกไปเล่นกำแพง2คนแล้วครับเอาละฮะใครจะแชมป์ครับ2ทีมเท่านั้นนะครับที่ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ
ยังหาอยู่ฮะมุมนี้เพื่อนเป็นไงบ้างครับเพื่อนเริ่มเดินหาเช่นกันครับสแตมแล้วนี่โอ้โหไม่แบ่งยาอะไรกันหน่อยแล้วฮะโอ้ไม่มีแล้วจริงๆครับไม่มีแล้วฮะยาครับเลือดไม่เต็มด้วยนะฮะโดนเปิดฉากยิงก่อนแล้วจังหวะออกจากบ้านครับน็อกครับแล้วนี่ออกไม่ได้น็อกวงครับโอ้กลายเป็นเสีย2ทางนี้ซะงั้นครับลินดาแมนอาจจะเนียนได้ครับผมอาจจะเนียนได้ครับเหลือคนเดียวครับอ้าวแล้วนี่คนเดียวโอ้โหในอ้อนเนี่ยก็ออกตายอยู่ดีครับเรายิง2น็อกจะเก็บจบไม่ทันครับ22ครับที่เป็นแชมป์ไปครับสำหรับเกมนี้เปิดมาได้2น็อกนี่สวยแล้วนะแต่เหมือนอยากจะเก็บศพนะฮะเมื่อกี้นี้ไม่ได้จริงๆครับโอ้ถือว่าสูสีครับสำหรับอันดับที่2นะครับสูสีต้องรอลุ้นคะแนนอีกทีนึงครับอันดับ1ครับเป็นทีม22นะทีมปาป้าเมสเตอร์เนี่ยนะฮะลัคกี้สตาร์ครับได้มา11ศพนะครับอันดับที่2เป็นทีมยูนะครับตรงนี้ได้มาทั้งหมด7ศพอันดับที่3เนี่ยเป็นทางด้านของทีมเนออนนะครับได้มา9ศพเฮ้ยคะแนนเท่ากันปะเนี่ยนะฮะน่าจะนะครับ2ทีมนี้เพราะนี่ใช่ไหมอลิฟีนคิดผิดปะเนี่ยอันนี้7ใช่ปะล่ะอันนี้9ใช่ไหมมันต่างกัน20แต้มเท่าคะแนนอันดับพอดีเดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะรอสรุปคะแนนอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรครับอันดับ4ครับ God Israel นะฮะอันดับ5นี่เป็นทีมของหนุ่มคูณ8นะครับไหลมาเรื่อยๆนะฮะกลุ่ม C นะ House of God นี่ไปไวเลยครับในเกมนี้นะฮะโอเค17เลยครับ House of God ช่วงสู้บนเขาแล้วแพ้ไปครับจริงๆบนเขาถ้าคุมได้สู้ชนะนี่ก็มีโอกาสครับที่จะลุยมาในช่วงหลังๆเพราะวงก็จบตรงเนี้ยไม่ไกลจากเขาครับใกล้มากนะโอเคครับจบลงไปแล้วสำหรับการแข่งขันวันนี้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับขอฝาก PUBG Thunderstorm รายการนี้ไว้ด้วยนะครับก็แข่งขันตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่17ถึงวันที่21นะฮะคะแนนเพื่อนๆสามารถที่จะตามได้ในเว็บไซต์ได้เลยครับ esgn.in.th นะครับเข้าเว็บไซต์ไปจะมีนี่ฮะโลโก้ Thunderstorm ตรงนี้นะครับแล้วก็กดสายแข่งขันได้เลยนะฮะกดกลุ่มปั๊บเห็นเลยคะแนนนะนี่กลุ่ม A ครับทวนอีกรอบนะฮะเป็น Day Trade Fed นะฮะอันดับ1แล้วก็ศูนย์ไลค์อันดับที่2ครับกลุ่ม B ครับเป็น Kryptonite by Set Gaming อันดับ1แล้วก็ AFK Bravo อันดับที่2กลุ่ม C ต้องรอสรุปคะแนนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นใครครับ22นี่ชื่อทีมว่า Blood Splash นะครับนะเลือดกระจายโอเคนะก็น่าจะเข้าแหละนะครับเพราะเป็นอันดับที่1นะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่เข้ามารับชมวันนี้3กลุ่มครับถ้ารอนานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าทีมงานรายการนี้รอถึง20นาทีกันเลยนะครับจะได้ร่วมสนุกกันไว้สบายๆแล้วก็อย่างที่เน้นเอาไว้คือรายการนี้เน้นสกอร์คิวเป็นหลักเลยนะครับนอกจากจะเงินรางวัลจะเป็นอันดับ1 2 3แล้วเนี่ย MVP หรือว่าจำนวนคิวมากที่สุดของคนนั้นนะครับใครคนนั้นก็จะได้รางวัลเงินพิเศษเพิ่มเติมมาด้วยนะครับฉะนั้นก็ยิงกันให้กระจาย